Salut, on se retrouve pour un nouvel épisode de Heart Killer, épisode 12. Un dernier épisode de la série. Hmm. Donc sans plus attendre, on va voir ce qui se passe avec leur prison, les 5 ans, qui veulent les rejoindre ou pas. C'est parti. ดีก็ยังดีกว่าต้องหนีตลอดชีวิตอะคุณ เขาให้โอกาสเรา1 วันในการอยู่ด้วยกันนะกูอยากให้ใช้ให้คุ้มนะเว้ย ใช้มันสร้างโมเมนต์ที่ชวนให้คิด Ah, j'ai tenu bon jusqu'à la dernière seconde. จะทำอะไร À la dernière seconde, mes yeux, กินอะไรอ่ะ ils ont coulé. มึงบอกกูเลยนะ Là, quand il y avait ça. Les photos et les deux autres en train de pleurer dehors. J'ai pas tenu bon. Pourquoi ils ont des tenues différentes? Un an déjà? Iouh! C'est dans le... Yeah. Ça arrive. Tu peux y arriver. C'est pas ta faute. Hein. Il est où, Fadel? Je sais pas si c'est lui à côté de toi ou pas. Hmm. เป็นไรวะ ไม่แรงเหรอ ดิจะเอาแรงมาจากไหนอะเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลย คนข้างๆกูไม่เอาขาไก่กูทั้งคืนอะ เราต้องอยู่ที่นี่อีก5 ปีเลยนะทำใจให้ชินดีวะ Non. เขาไก่มาเนี่ย เราก็แค่ไก่กลับ Yeah. หน้ามึงอย่างโหดเลยอะ ออกกำลังกายให้เหนื่อยกลางคืนจะได้หลับง่าย Dors sur un œil. Hein. Les bleus, ils sont pas là pour être tranquilles, je pense. นี่ Il a un nom. พี่เครื่องออกกำลังกายมันของส่วนรวมไม่ใช่เหรอ Yeah. มึงอยากมีปัญหาเหรอวะ Non, c'est toi qui les cherches les problèmes. เป็นเวลาออกกำลังกายของกู C'est quoi ton problème, mec? มันไม่เห็นมีจองเลยอะมีจองด้วยเหรอ ผมไม่เห็นจะมีชื่อใครติดจองไว้เลยอะ Yeah, ton nom, il sera que quand tu seras mort. Sur ta tombe. ปากดีนี่หว่ามึงลองตัวไว้ให้ดีนะหน้าหวานตัวเล็กอย่างเงี้ยสเปคกูเลย Bah, t'es pas le sien. เหมาะจะเป็นเด็กของกูสุด Tête que tu as. Lève ta main. ๆ ต่างคนต่างอยู่เถอะพี่ เชิญออกกำลังกายได้ตามสบาย Si tu savais, mon pote. Parce que t'as que de la parlotte, hein. ไปยอมมันทำไมเนี่ยยิ่งยอมยิ่งได้ใจดิ Bah, le prochain, tu lui mets ton poing. เราต้องอยู่ที่นี่อีก5 ปีเลยนะอย่าเพิ่งสร้างศัตรูดิ Et parce qu'après, tu peux pas dormir. T'entraînes quoi? T'as rien. Yeah. C'est bon, il vous a... Il va vous faire chier. Là. เป็นไงบ้างคุณ ตาค้ำเชียวนะ Il dort mal. เนี่ย ไม่ค่อยอะคุณ นอนไม่หลับเลยอะ ผมเป็นห่วงคุณจริงๆนะ คุณไหวใช่ไหม ว่าไอ้คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ คงยังไม่ชินที่อะน่าต้องใช้เวลาหน่อย C'est แล้วคุณอะ pas très bon de s'habituer en vrai. เรื่อยๆแหละคุณ มีดารามาสักกับผมด้วยนะ แล้วเขาก็ไปลงโซเชียลอะคนแห่มาร้านเต็มเลยคุณ ช่วงนี้ก็วุ่นๆน่ะ แต่ก็ดีนะ จะได้มีเงินใช้ Ça t'a... Et ça te fait pas penser au moins. แล้วดิ Hmm. ดังก็จะลืมผมไหมเนี่ย ไม่ลืมหรอก ผมจะลืม Il serait pas là. คุณอยู่กับผมทั้งตัวและใจเลยนะ เพนกวิน
Non. T'es- Ton corps t'appartient. ไอ้เบสฝากหนังสือมาให้คุณด้วย Ton นะ cœur si tu veux. มันบอกให้คุณไว้อ่านตอนเบื่อ อืมฝากขอบคุณเบฟด้วยนะ เป็นไงบ้างก็ดี ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ พออยู่ได้ Hmm. จริงอะไม่ใช่ว่าพูดให้กูสบายใจนะกูไปดูบทสัมภาษณ์มา คนที่ติดคุกอะเขาบอกอยู่ลำบากมากเลยมึง Après, je pense que ça dépend des prisons. แต่กูก็คิดถึงมึงอยู่ดีนะ Tu ถ้าไม่คิดถึง m'étonnes. กูอะก็มาหากูแบบนี้แหละ Ce qu'il fait? Oui, parce que techniquement, il peut pas venir, lui. มึงเป็นไงบ้าง ช่วงนี้ยุ่งมากเลยมึง Vous êtes devenu célèbre ou quoi? กูเลยต้องคุมทุกอย่างเองเนี่ยแล้วมึงพอรู้ไหมว่าร้านเบอร์เกอร์กูเป็นไงบ้าง เจ้าของเขาขายไปแล้วอะ Ah. แต่เขายังทำร้านเบอร์เกอร์ต่อนะมึง เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเปลี่ยน Tu l'as racheté? เอาเป็นว่าออกไปแล้วเนี่ยค่อยหาวิธีซื้อกลับคืนมาแล้วกัน เรื่องนั้นค่อยว่ากันมึง ถ้าซื้อที่เดิมไม่ได้อะเดี๋ยวกูช่วยหาที่ใหม่เองแล้วนี่มึงอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวกูซื้อฝากไปให้ กูไม่อยากได้อะไรหรอก แค่มึงมาหากูแบบเนี้ยกูก็อิ่มใจเป็นเดือนละ Mhm. กูให้มึงกินอะไรเนี่ย ทำไมถึงหวานขนาดเนี้ย ยิ่งมึงหวานแบบเนี้ย กูยิ่งอยากกอด อยากหอมมึงมากเลยรู้ปะ Quoi, il y a combien de mètres entre eux? Yeah, c'est pas เห facile. ตุการณ์กูแม่งไม่ไหวแล้วอะ T'es resté à 4 ans ใค encore. รจะไหววะมึง เห็นแฟนตัวเองติดคุกอะ ที่มันทร Quand มาน il, อะ il est allé en คือเข้า prison. ไปคุยได้ไม่กี่นาทีไง Ah, ciao, fait. เห็นหน้าได้แต่สัมผัสไม่ได้อะใกล้แต่ไกล History 3, tu connais? เหมือนกันแหละมึง กูแม่งแทบอยากจะทุบกระจกเข้าไปหาเขาอะ Mais l'histoire raconte qu'il est toujours en prison. Encore, à l'heure d'aujourd'hui. Qu'on n'en sait pas plus. มันมีวิธีไหนอีกปะวะ ที่เราจะสามารถเข้าไปกอดเขาได้อีกอะ Tu sais que vous y allez. มันจะมี Donc que vous les évadez. แต่ก็มีแค่ปีละครั้ง ปีละครั้งมันก็ไม่พอปะวะ Faites pas de conneries. กูว่ากูมีวิธีแล้วอะได้มากกว่ากอดอีก วิธีอะไรของมึงวะ Ce qu'il faut pas faire. La dernière fois du générique. T'en es où lui? Pourquoi il nous les montre dans la même image? Blah. Ça appartient en live. หน้าหวาน Aïe aïe aïe. รีบไปไหนวะ คุยกันก่อนเลย คุยอะไร Non, on veut pas parler de อ quoi. อกกำลังกายแล้วไง พี่ก็ใช้ไปดิ Viens, on veut pas te อยาก parler. เวทออกกำลังกายแล้ววะกูอยากทำแบบอื่นมากกว่า ที่มันเสียเหงื่อแล้วก็เสียกว่านี้ Bah, va chercher ailleurs. Bon, bah là, t'as pas vraiment le choix que de te défendre. Hein. Qu'est-ce qu'ils ont? Qu'est-ce qu'ils ont? Vélé, vélé. พี่อย่ามายุ่งกับผมได้ปะ ถ้ามึงยอมเป็นเมียกูอะเดี๋ยวกูจะดูแลมึงเองรับ No รองว่ามึงอยู่ในเนี่ย
บายแน่ Il a pas besoin de toi pour ไม่ ça. ต้อง กูมีแฟนแล้ว เขารออยู่ข้างนอก แล้วเขาก็ดูแลกูดีด้วย Oh, หวานชิบหายเลยว่ะ Max, si tu savais qui c'est que tu as en face de toi, กูทำให้มึงเอง hands off. เฮ้ยปล่อยกู Défends-toi. Tu sais te battre. Voilà. Enfin, tu sais te battre. Voilà. Castre-le. ความเป็นผัวให้กู อยากมีแฟนก็ไปหาดีไม่ใช่บังคับคนอื่นเขากูจะน่ารักแต่กูก็น่ากลัว Il se défend. Il se défend parce que tu surveilles pas. เขาจะจับผมทำเมียครับ แต่ผมไม่ยอมอ่ะ Yeah. Voilà, comme il a dit, c'est pas parce qu'il est adorable qu'il sait pas se défendre. Hein. On t'a rajouté du temps ou pas? Ou tout va bien? Personne n'est puni? Personne n'est puni, tout va bien. Ok. Tu l'as bien amoché. Non. Il va se venger. โดนขันตีไปขนาดนั้นน่ะผมกลัวกูไปแล้วแหละ นี่มึงโชคดีนะผู้คุมเขาเข้าใจมึงเนี่ยไม่งั้นโดนขังเดียวไปแล้ว Yeah. Hein. คนอย่างกูอะนะ ไม่ยอมตกเป็นของใครง่ายหรอกเว้ย ถ้าหลอกไม่พอ ไอ้สองคน ได้ข่าวว่าอยู่ข้างนอกทำร้านอาหารใช่ปะ Hmm. ใช่ครับ Allez aux cuisines. ผมทำร้านเบอร์เกอร์ครับ พอดีที่โรงอาหารขาดคนทำอาหารให้นักโทษกิน เอ็งพอจะทำอาหารไทยได้ไหมวะ Et là, il sait tout. พวกข้าวผัดผัดผักหรือว่าแกงอะไรพวกนี้ผมทำได้หมดเลย ดีทางงั้นไปช่วยในครัวเลยไป ได้ครับ Laisse-les ensemble et lui. ดีผมต้องการคนช่วย ได้ Bon, ça va, ils ont l'air รู้ cool. นะว่ามึงสองคนไปอู้อ่ะ ถ้ากูรู้ว่าอู้อ่ะ จะให้ไปตักขี้มาลดน้ำต้นไม้เลย โอ้ไม่อู้เลยครับ ไม่อู้เลย เดี๋ยวผมจะเป็นผู้ช่วยที่ดีครับ ครับเชฟ ก่อนจะไปเป็นเชฟอ่ะ กวาดให้สะอาดก่อน ได้ครับ Bon, vous êtes pas en vacances quand เก็ même. บก่อนเร็วอะไรนะ พวกมึงจะให้กูช่วยมึงเข้าคุกเหรอ ใช่ผู้กอง พวกผมอยากเข้าคุก ไอสัตว์ มึงจะเข้าไปทำอะไรวะ Je pense pas qu'il a dit bande d'imbéciles. Boston. พวกมึงบ้า Sérieux ไปแล้ว คิดเองก็แค่ไปเยี่ยมก็ได้ มันไม่พอไงผู้กอง มันคุยกันได้แค่ผ่านกระจกอะ ผมอยากจับ Styles. อยากกอด Styles. Yeah. อยาก Ville, imagine. Ok. Tu sais que je pense pas qu'il y a des portes. Hein. Vous êtes tous ensemble. Hein? Yeah. มึง crazy in love จังวะ Yeah. แล้วยังไง พวกมึงจะปล้นฆ่าคนฆ่ายาแล้วเข้าคุกเหรอ Ou มึงคิดให้ดีนะ กูเพิ่งช่วยมึงลบประวัติไปนะ ไม่ใช่แบบนั้นดิผู้กอง ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้นอีก travaille là-bas. แต่อาจจะต้องใช้เส้นสายของผู้กองกับเจ้าหน้าที่ข้างในอะพอจะรู้จักคนไหนปะ ก็พอรู้จักบ้าง แต่อย่าบอกนะ ว่าพวกมึงจะให้กูช่วย Prison Break Techniquement, c'est le frangin qui sort son frère qui est dedans. ดูซีรีส์เยอะไปแล้วผู้กอง วิธีผมอะเนียนกว่านั้นอีก Descends pas, Michael. Son plan était bien. Fou, mais bien. C'est chou. จะไม่อยู่ในครัวแบบนี้ค่อยดีเหรอมึง จะให้กู เอ้ย ça pas la cuisine 5 ปียังได้เลยนะ อย่างน้อยก็มีอะไรถนัดให้กูท แล้วจริงอ่ะ Mais qu'il aime bien la cuisine, de toute façon. มึงเลย คนก่อนแม่งทำโคตรเค็ม กูออกไปแม่งได้ล้างไตแน่ เอ้าเดี๋ยวมัวคุยกันพวกมึงเดี๋ยวนักโทษแห่มาแดกข้าวก็ไม่ทันหรอก
มึงไม่ต้อง Bah, tu peux travailler, parler, hein. เขาไม่ได้ให้พวกมึงอยู่ในครัวทั้งวันหรอกนะแต่เขาก็ให้พวก อ้า มึ ว ง2 คนไปฝึกวิชาชีพกันอีก วิชาชีพอะไรอะพี่ เยอะแยะวิชาชีพแบบมึงอยากจะฝึกอะไรกันล่ะไม่ว่าจะเป็นแกะสลักดูดวงวาดรูปซ่อมรถเขาก็มีให้พวกมึงทำกันหมดแหละเอาเร็วๆนะกูไปแล้ว En gros, tu vas en prison, t'apprends des trucs gratuitement, quoi. C'est bien. กูว่ากูวาดรูปดีกว่าว่ะไปกับกูปะ T'es nourri, logé. ไปชอบวาดรูป Bref มึงไปเลยเอาแล้วมึงจะทำอะไรอะนั่งเหงาทำติ๊ดเหรอมึงไม่ต้องเป็นห่วงกูแล้วนะกูหาอะไรทำเอง L'art. Il va venir en tant que tatoueur pour les dessins. พี่ครับ ตรงนี้มีคนนั่งไหมอะว่างนั่งได้เลย Et vous êtes 5. Non, 6 avec toi. พี่แล้วคนสอนนะ Il arrive, il arrive. เองได้เลยเหรอเขาไปอุปกรณ์เพิ่มเดี๋ยวเขาก็มา C'est lui, attends, il arrive. Attends. โทษทีนะครับไปอุปกรณ์มาเพิ่มอ่ะ Ah. Yum. เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทุกคนลองวาดแจกันกับดอกไม้ดูนะครับ La basique, quoi. ดู Le มี basique. ขั้นในที่นี้เคยเรียนศิลปะบ้างปะ Ok. เรียนเกือบทุกคนเลยนะครับ Sauf toi. เว้นคุณ Donc il va t'aider en plus. แล้วทำไมถึงเลือกมาเรียนศิลปะตอนนี้ล่ะ คิดว่าตัวเองเป็นคนแข็งกระด้างครับเราก็ชอบอะไรโหดๆเลยคิดว่าศิลปะน่าจะทำให้ตัวเองอ่อนโยนขึ้นได้ โอเคครับ ผมคงต้องดูแลคุณเป็นพิเศษแล้วแหละ เผื่อว่าจะได้สอนพื้นฐานให้ด้วยครับ On voit que vous flirtez, hein. Même sans la musique, hein. Ça se voit. À 10 km. Et la mécanique. Il est déjà là. Il est déjà là. แล้วก็ความสุข แต่วันเนี้ยผมจะมาสอนเบสิกเกี่ยวกับรถเอง เดี๋ยวเรื่องเต้นน่ะเดี๋ยวไว้ทีหลังนะ Ah. เอาคุณยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะสนใจมาเรียนด้วยกันไหม Mhm. สนใจครับ แต่ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการซ่อมรถเลยนะ ไม่เป็นไรเรื่องแบบเนี้ยเรียนรู้กันได้ขอให้มีใจก็พอ Mhm. เดี๋ยวผมจะสอนให้รู้ทุกซอกทุกมุมของรถเลย Oh. รับรองว่าเรียนกับผมอะได้ใช้ประโยชน์แน่นอน แต่ถ้ายังซ่อมรถไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวผมไปซ่อมให้นะครับ Et le flirt, on vous voit de loin, les gars. ไหนว่าไม่มีพื้นฐานมาก่อนไงครับ แสงและเงาเนียนกริบเลยนะ Maîtrise pas พร trop สวรร vite. ค์มั้งครับกับบาง Ou อย่า un ง bon เนี่ย professeur. ไม่ต้องเรียนก็เก่งได้ งั้นผมคงไม่ต้องสอนแล้วมั้ง สอนหน่อยก็ดีครับ กับเรื่องบางเรื่องผมก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญเหมือนกัน ตามผมมานะครับ Yeah, personne fait attention à vous. นี่คุณใช้ดินสออะไรจนหักขนาดนี้เลย Il a peur de rien. อ๋อ ครับ พอ Sorry. ดีผมคงวาดแรงไปหน่อย Sachant qu'il a pas dessiné avec un stylo. ดิน Crayon. สอผมหมดพอดีอ่ะ Hmm. เดี๋ยวไปเอาที่หลังห้องประชุมแล้วกัน Ok. เจ้าหน้าที่ครับ เดี๋ยวผมขอไปเอาดินสอให้นักเรียนก่อนนะครับ
ครับ ผู้คุมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ เดี๋ยวรีบกลับมาว่าดให้เสร็จครับ Tu peux le rejoindre par un autre côté? Ils sont bien libres quand même, hein? กูบอกแล้วไงกูจะไม่ยอมอยู่ห่างมึงอะกูนึก T'es ว่า littéralement à côté de lui. ไม้เพื่อเข้ามากูสิ Et ils étaient à 2 doigts quand même, hein, je pense. มึ Hein. งเนี่ยดีกว่ากันเยอะเลย ได้ใกล้ชิดมึง ได้สัมผัสมึงแบบที่กูต้องการด้วย On s'en fout, personne vous regarde. โดนแน่แล้วไงอะให้กูเข้ามาแล้วไม่ได้ทำอะไรมึงเลยอะนะ กูจะเข้ามาทำไม Ils vous observent même pas. ช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกนะ Mhm. บอกว่ามึงจะอดทนไง แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว คนมันมีวัน คนมันมีนีดว่ะ T'inquiète, j'ai pas compris. Hein. On savait pas tenir des années. Après, t'as tes mains, hein. เสร็จแล้วเดี๋ยวฝากเอาอุปกรณ์ไปเก็บที่เดิมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อน อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาสอนใหม่ รับรองได้เปิดหูทุกคนแน่นอน การ Il a eu une frayeur pendant une seconde. คุณเข้ามาได้ไงเนี่ย Il a demandé. ของผมแล้วกันคุณ คุณจะไม่เดือดร้อนใช่ไหม เป็นห่วง C'est un ไม่ travail. ต้องห่วงหรอกคุณ ผมให้ผู้กองคุยกับคนในให้แล้วอะแค่เราไม่ทำอะไรโจงแจ้งก็พอแล้ว ต่อไปนี้ผมจะเข้ามาสอนที่นี่แล้วนะ แต่มันจะไม่เสียเวลาคุณทำงานเหรอ ถ้าผมได้เจอคุณอะ Hmm. กลับไปผมก็มีความสุขนะ Et le temps passera plus vite. ได้เจอกัน ได้สัมผัสกันแบบนี้ด้วย Fais gaffe qu'il n'y a pas l'autre qui est caché quelque part. Après un an, vous allez... My God. Vous allez pas avoir le temps. Il a menti. Bon, écoute, vous avez le temps alors. Ok. ทำแบบนี้ตั้งแต่เห็นหน้ามึงอะ มันบ้าเนอะ ความรัก In love. ทำให้คนเราทำอะไรบ้าๆแบบนี้แหละ Je te jure. โอ้มันไม่ต้องมาน้ำเน่าเลยมึงเข้ามาสอนยังไงเนี่ย กำลังภายในของไอ้การอะ Hmm. สอนประจำเลยนะ จะได้มาเจอมึงทุกอาทิตย์เลย Bon, profitez du temps qui vous reste là, vous câlinez et puis... Oh, จริงๆแล้ว tu bois du bleu. มึงไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะ Mais c'est ce qu'il veut. มาหากูเดือนละครั้งหรือ3 เดือนครั้งก็ได้ Mais pas à lui. Tu descends, tu casses l'ambiance. ทุกอย่าง เพื่อที่จะมาอยู่กับมึงเลยนะเว้ย ไม่ซึ้งบ้างเหรอจะเจอคนใหม่ในคุกแล้ว Oh, ฮอตอยู่แล้วในมึงอะ วันนี้ก่อน กูจะอยู่ที่ไหนอะกูก็มีมึงแค่คนเดียวนะ il a attrapé la lèvre, il la lâche plus. ทำความสะอาดเสร็จแล้วอะ
ไปเก็บที่เดิมด้วยนะ ครับ เดี๋ยวที่หน้ามาเจอกันใหม่ ฝากด้วย อย่า เราจะทำอะไรกัน On croit pas à ton histoire. Ah, il est en bleu maintenant. Deuxième année. Ah oui, c'est lui qui est à côté. Donc bleu, c'est les deuxièmes années? Ça y est, tu deviens pro à la cuisine maintenant? Ah, maintenant c'est blanc et bleu. หนังสือที่เบ๊ฝากมาให้อ่ะ มึงรู้ป่ะมันมีวิธีแหกคุกด้วย Oui, แล้วมึงจะทำไง c'est bon, il reste... Non, il reste 2 ans. ที่อยู่นะ มุดท่อขี้ในคืนฝนตกอ่ะเหมือนในหนังไง เอาปะ โคตรสกปรกเลย มึงจะทำอ่ะ มึงเรียกกูนะ ทำไปเลย แค่คิดก็จะอ้วกแล้ว Oh. C'est son anniversaire? แฮปปี้เบิร์ดเดย์นะ เฮ้ยมาเดล Ça va bien. กูไม่มีเค้กใหญ่หรอกนะมีเค้กกล้วยหอมไหม Mais c'est très bien. ไม่เป็นไรมึง Fais le pouce pour la faire la bougie. กูว่ากูอยู่ในนี้นานจนลืมวันลืมคืนไปหมดแล้วอะมันเกิดไม่สำคัญแล้วแต่พอมีคนจำได้ก็รู้สึกดีนะ ขอบใจมึงนะ มึงนี่แม่งพี่ชายที่แสนดี เอ้ยพอแล้วละ เดี๋ยวกูไปออกกำลังกายก่อน ฝากซักผ้าด้วยนะ เอาใช้กูเฉย มึงทำดีหวังผลเหรอ ฝากตากด้วย Il y a un truc qui va se passer. Laisse-les tranquilles, non? Ah, Frangine. เจ๊เห็นแบบที่ผมเห็นปะ เห็นอะไรอ่ะ หลังเราวตากผ้าไง โอ้ยมันเป็นเรื่องปกติของที่นี่แหละ จะทำอะไรก็ต้องหลบๆซ่อนๆนะ แล้วเนี่ยเจ๊อะเป็นคนดูต้นทางเองนะ เจ๊เอาบุหรี่แค่ซองเดียวเองด้วย จริงปะเนี่ยเจ๊ Il va te faire la prochaine fois. เจ้าของโรงแรมม่านรูด SME ขนาดย่อมเนี่ยเหรอ เจ๊ก็เหมือนทำบุญแหละ เห็นเขาได้กัน เห็นเขามีความสุขกัน เจ๊ก็ฟินแล้วเนี่ยอยู่มาตั้งนานเจ๊ไม่มีผัวเลย Mais qu'est-ce que tu fais là? เราเนี่ยพิมพ์นิยมอย่างเงี้ยไม่มีหรอ Là aussi, il a quelqu'un. เจ๊รออยู่ข้างนอกอะ ข้างนอกมีได้ ข้างในก็มีได้ ติดคุกนานๆใครจะมารอเธอเขาก็ต้องไปหาปลดปล่อยของเขาบ้างแหละ Lui mets pas des doutes. จะดูบ่อยอะเจ๊เป็นตาวิ่งหมดแล้วเนี่ย อุ้ยตายแล้วอย่าแซวสิ วันนี้ได้ลองวาดรูปทาสีข้างนอกกันบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศน่ะ เผื่อจะมีไอเดียใหม่ๆ นะ ครับ
birthday to you Yo. Oh, on t'entend quand même, ได้ hein. ด้วยเหรอจำได้ดิ Mignon, ผมใส่ c'est ton ใจ mec, ทุก hein. อย่างอยู่แล้ว Tout. เสียดายนะคุณ ถ้าเราอยู่ข้างนอกด้วยกันอะผมอาจจะมีเซอร์ไพรส์พาคุณไปดูแสงเหนือก็ได้ เวอร์นะคุณ วันเกิดผมอะแค่เจอหน้าคุณนะ Un beau cadeau. แค่นี้ก็ Happy birthday to me งั้นของขวัญนะผมโทรไปให้คุณทีเดียวตอนออกไปแล้วกัน Dans 2 ans. คุณผม Il y pense. ถามอะไรหน่อยดิ Mhm. เวลาคุณมี N'y pense pas. มี Il a que toi. Il a ses mains, hein. คุณทำไงเหรอ อารมณ์แบบนั้นคือแบบไหนล่ะคุณ Quand t'as envie de... ก็แบบแบบเนี้ย แล้วแบบนี้คือแบบไหน Il parle du... แบบ Le fais pas en dessin. อ๋อ อารมณ์แบบนั้น Oh my god. Pourquoi tu l'as pasเพื่อน efface? คอยช่วยจัดการไง มันจะช่วยได้ตลอดอะคุณ ผมไม่ว่าอะไรคุณนะ คุณจะไปลงที่คนอื่นอะ Ah bon? แต่ผมอนุญาตแค่ทางกายนะ อย่าเอาใจลงไปเล่น Il a le droit d'avoir un plan cul? ไม่เอาอะผมไม่ของคุณทั้งตัวแล้วก็ใจอยู่แล้ว Il aurait pas été comme ça avant. คุณวนลามนักโทษที่ผิดกฎหมายนะ รู้ยัง ก็เอาสิ Pour le ผมจะไป harcèlement. ขึ้นศาลเหมือนกัน แล้วก็บอกว่านักโทษน่ารักเกินห้ามใจเองนี่ Stop. T'as effacé... Bah, il est plus là. C'est bon. ผมรู้แล้วว่าผมอยากได้อะไร แล้วคุณก็ให้ผมได้ตอนนี้ ที่นี่ด้วย Il te faut juste un paquet de cigarettes. Vous êtes pas dit. เอาเลยเจ๊ Vous êtes sérieux? Vous êtes sérieux? วิถีชีวิตคนภูเขาเป็นแบบนี้เหรอคุณ Apparemment. ใช่ดิคุณ เวลาจะทำอะไรกันลับๆเนี่ย ก็ต้องมาหลังร้านซักผ้าเนี่ยแหละ แล้ว เราจะทำอะไรกันนะทำไมต้องมาหลบแบบเนี้ย ผมก็จะมาขอของขวัญวันเกิดจากคุณไง Mhm. ของขวัญวันเกิดอะไรไหนคุณบอกว่าแค่เจอหน้าผมก็แฮปปี้แล้วไง คุณ Oh, คนอย่าง tu ผม joues sur les mots. มันไม่เคยพออยู่แล้วปะ เมื่อกี้แค่หอมแก้มกันนะคุณขู่ผมว่าจะโดนจับอยู่เลย แต่ถ้าทำมากกว่านั้นอ่ะ ผมไม่ติดคุกตายอ่ะคุณ กลัวอะไร Do it. Donne-lui son cadeau. Allez, 3 ans, même toi. Je pense que... Voilà. Sachant qu'on voit mes jambes, je pourrais pas, moi. Il faut rester debout, par contre, hein. Sinon, on va vous voir au sol. Il est tard, le lait. Ouais. Mets-le. C'est tout coupé. จะเรียกว่ากากบาทถอดล้อนะครับ ปน ก็จะมีหัวขนาดแตกต่างกันออกไปนะครับ มี 17 21 23 19 นะครับ แล้วก็เรียนด้วยกันไหมครับ Il a pris au sérieux ce que t'as dit?
Ok, ça va. Et c'est derrière les cordes, ça se passe. Sérieux, pourquoi il est en prison, lui? Vas-y, vas-y, t'inquiète. Tout va bien. Ah, grille. Ah, ouais? ทำอะไรเนี่ยทำไมช้าจังเลย Qu'est-ce que tu fais là? ลงซ่อมรถมา แต่มึงไม่อยู่ โทษทีนะมึง ช่วงนี้กูยุ่งมากเลยอ่ะ อาจจะไม่ได้มาสอนบ่อยๆแล้วนะ ทำไมอ่ะ Hmm. ก็อย่างที่กูบอกไว้ไง ตอนพ่อกูเริ่มวางมืออะกูต้องดูแลทุกอย่างเองเลยมึงกูว่า Et t'as repris le resto aussi, non? โปรเจกต์กูอะเยอะมาก ได้เจอคนหลากหลายเลยมึงในวงการซ่อมรถอ่ะ เปิดโลกกูมากเลยมึง Il avance. ไม่เป็นไรหรอกนะ เข้าใจ Tu avances et lui, il est bloqué. กูว่า Il t'a pas oublié. มึงไม่ต้องมาสอนที่เรือนจำแล้วก็ได้นะ มึงไม่ต้องห่วงเว้ย กูหาเวลามาได้อยู่แล้ว Il faut que tu te reposes aussi, แต่ hein. ถ้ากูมาไม่ได้อะนะ เดี๋ยวกูมาเยี่ยมมึงแบบเนี้ย Comme là. N'aie pas peur. Il a besoin d'un trace. Oh, non, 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 non. Non, il est pas bien là. เป็นไรเนี่ย โกรธกูเหรอ Il voit que t'as l'air bien et que ไม่ t'avances. ได้โกรธ แต่กูแค่เข้าใจว่ามึงต้องใช้ชีวิตของมึงอะกูอยู่ข้างในเนี่ย กูก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว นอกจากรอกับรอ Tu vois? สไตล์กูว่า Non, t'en penses que tu vas pas dire. Dis pas ce que tu vas. เจอกันผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยวะ Dis pas ce que tu. อะไรของมึงวะ Break up. กูว่ามึงอะไปโฟกัสอนาคตของมึงดีกว่า Mais il le fait tout en venant te voir, hein. มึงอะไกลก็ไกล เสียเวลาตั้งหลายชั่วโมง Je comprends son côté, mais non. งานในเนี้ยมึงก็ไม่ได้ตังค์อีก สู้มึงไปซ่อมรถแพงๆอะได้เงินจะดีกว่ามึงไม่ต้องเสียเวลากับกูเถอะ Arrête. มันไม่เสียเวลามึง มึงเป็นแฟนกูนะ Yeah. ให้ได้อยู่แล้ว งานก็สำคัญ แต่แฟนก็สำคัญนะมึง Hmm. ก่อนเข้า Le travail, tu peux toujours en retrouver un กู autre. โฟกัสกับชีวิตตัวเองอยู่ Enfin, les copains aussi, mais c'est pas pareil. พอกูทำตามที่มึงบอกอะมึงก็งอนกูซะงั้นน่ะ C'est parce qu'il voit que t'avances. ไม่งอนมึงอยากจะทำอะไรก็ทำแล้วกัน ไม่ต้องคิดถึงกูหรอก เฮ้ย Ah, Fardin, comment? กูต้องไปทำกับข้าว แต่นักโทษไม่มีอะไรแดก Je le comprends, hein. Et c'est pas bon. รถมีอะไรเนี่ย นึกถึง Star Auto ได้ตลอดเลยนะครับ Dis-moi que tu fais un côté nourriture et un côté voiture. ปกติเห็นรับซ่อมเดือนละไม่กี่คัน นี่ยังไงเนี่ยฮะ ร้อนเงิน ไม่ได้ร้อนเงินพ่อ อยากเก็บไว้เฉยๆอะ เก็บไปทำไมวะ ซื้อรถใหม่ จะซื้อรถใหม่อะไรอะรถเก่านี่เพิ่งแต่งเสร็จเลยพ่อ เอ๊ะหรือไง จะสร้างเรือนหอ จะแต่งงานว่างั้น Pourquoi pas? แต่งอะไรอะพ่อ พ่อนี่ก็พูดเวอร์ไปเนาะ เห็นลูกขยันนี่ไม่ชอบนะ ได้ฟ้าเดียวมันหายไปไหนล่ะเนี่ย Il est en déplacement. ไปเรียนทำอาหารต่างประเทศอะเดี๋ยวกลับมา ก็ดี กูก็เชียร์มันอยู่เนี่ย แต่รักทางไกลเนี่ยนะ มันก็ต้องอาศัยความเชื่อใจกันหน่อย Hmm. อดทนหน่อยนะนะ เดี๋ยวก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันละ Hmm. Bientôt, bientôt. On a fait le plus gros là. C'est les derniers passages qui sont les plus durs. Les premiers et les derniers. Les milieux, ça va. Bon, sérieux, tu fais quoi avec ça? Parce que j'ai plein d'idées, mais je veux pas les dire parce que je vais être à côté. กินอะไรอะเบฟ Il a pas l'air. พี่กินปะ Il est en train de réfléchir à quelque chose. กินเลย พี่การ Hmm. ผมอยากสักอ่ะ พี่สัก โอ้ ผมหน่อยได้ปะ
อารมณ์ไหนวะ อยากสักเนี่ย T'es devant. เรื่องราวในชีวิตช่วงนี้มันน่าจดจำไง Et tu vas l'immortaliser. ซะด้วย แล้วอยากสักลายอะไรอะ อยากสักเป็นชื่อพิการอะ ไม่เอาอะมึงสักเป็นชื่อกูนะ มึงโดนล้อแน่ คนอื่น น้อง ชื่อพ่อชื่อแม่ได้เลยทำไมผมจะสักชื่อคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมไม่ได้อะ Hmm. Les enfants et les parents, tu les mets bien sur toi. T'as un grand frère et un parent, hein. Moi, il faut que je fasse le mien, là. Mais เริ่มสักแล้วหนึ่งครั้ง mes frangines, elles ont le tatouage le même, là. Il faut que je le fasse le mien, d'ailleurs. Et identique. Enfin, c'est pour dire, quoi. สักไม่ใช่เหรอ ติดตามมาดิ Ah, mais non? Ok. C'est bon? Psychologiquement, la douleur, t'es préparé? Parce que ça dépend où tu vas le faire. ถึงนิ่ง อ่ะ มันเจ็บอะเบี้ยวมันสิพี่ สักมากี่ปีแล้วจะเบี้ยวได้ไง แต่กดถูกแน่นะพี่ เฮ้อกูจะ Ça, c'est écrire son nom. ได้ไง Je te jure. ขี้บ่นจังวะ Mais il le veut comment? Ça a l'air grand, hein? มากคนอื่นสักก็เบี้ยวก็เสร็จแล้ว สักต่อเองป่ะ Pourquoi? ทำไม En mode comme ça, il aurait été plus จะได้ mieux. เงียบ Il aurait été mieux. Cuisine. มึงจะไม่ไปหาสไตล์หน่อยเหรอวะ มันมาสอนวีก็2 วันน่ะ มึงก็ไม่ไปเรียน พอมันมาเยี่ยมมึงก็ไม่ไปหามันอีก ช่วงนี้กูยุ่งอ่ะ ไม่ค่อยมีเวลา ไม่มีเวลา Ça y est, ça y est. ทำกับข้าวเช้ากลางวันเย็น ที่เหลือทั้งวันทำอะไรอ่ะ Il rumine. ไม่อยากเรียนซ่อมรถแล้วอ่ะ กูอยากเรียนนวด เรียนนวด หน้าอย่างมึงเนี่ยไปนวดใคร เขากระดูกหักตายพอดี มึงคนแรกจะโดนตีนกูนวดเนี่ยอุ๊ยไม่ต้องพูดมากเลย Sérieux, il vous reste combien de temps là? ตักขี้ อ๋อ ก็ได้ก็ได้ ไม่ยุ่งแล้วก็ได้ แต่สายมันฝากนี่มา Oh, c'est เดี๋ยวมัน mignon. ไปเอามาจากคนที่เรียนคาร์ดพับก็ได้ ไปนะ สับต่อให้ด้วย Le repousse pas. Je sais. Je comprends, mais le repousse pas. Ah, bugger. Oh. Il est pas droit. Oh, il est là, il est là. Il n'y a plus personne. นึกว่ามึงจะไม่มาเจอหน้ากูซะแล้วนะ แล้วมึง Bon, jamais, une fois qu'il serait sorti. มึง Arrête d'être froid. อะไรกู C'est pas contre toi. กูไม่ได้งอน Il le fait exprès. มึงแล้วใช่ไหม กูไม่ชอบคาดหวังเพราะไม่อยากผิดหวัง กูไม่ได้ทำอะไรให้มึงผิดหวังเลยนะ C'est parce que t'avances. การที่มึงมาเจอกูบ่อยๆ ทำให้กูชิน ทำให้กูคิดถึง แล้วจู่ๆก็หายไปเนี่ย มึงคิดว่ากูต้องรู้สึกไงวะ On rembobine, il disparaît pas. Ah, ok. C'est bon, j'ai compris. ถ้ามึงทำไม่ได้เนี่ย มึงไม่ต้องสัญญา มึงรู้ไหมการอยู่ข้างในเนี่ยมันฟุ้งซ่านแค่ไหน ถ้ามึงมีเรื่องสำคัญต้องทำ มึงก็ทำไป Écoute, écris du... Non. Il est toujours là. มึงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับกูนะ Hmm. กูกำลังทำอะไรบางอย่างเพื่ออนาคตของเรา2 คนอยู่นะ C'est pour ça qu'il prend un peu plus de temps à venir te voir. Il t'a pas laissé tomber. มึงทำอะไรอะบอกกูได้ปะล่ะ C'est une surprise. มึงรอหน่อยไม่ได้เหรอ Yeah. กูอยากให้มันแน่นอนอะกูอยากจะมั่นใจว่ากูสามารถทำมันได้จริง Come on, Fader. ๆชอบสะพายกูตลอดเลยนะ Hmm. ง
งั้นมึงมาเรียนซ่อมรถกับกูใหม่นะ Hmm. กูเรียนมาตั้งนานแล้วไม่จะซ่อมอะไรเป็นเลย Écoute, on peut pas être parfait dans tout, hein. ก็มึงอะชอบกูเพราะขี้โม้นั่นแหละใช่ปะล่ะ Hmm. Allez. เนี่ย Hmm. น่ารักดีนะ C'est vrai. C'est tout petit, c'est tout fini. ช่วยกลบกระดานหน่อยดิ ใช้งานกูซะงั้น Ça va. Yes, 5 années, ça y est, on est à la fin. Ils sont où tes crop-top là, petits t-shirts là? Hey! ผมเข้าไปหาคุณบ่อยขนาดนั้นน่ะ Oui, oui. คิดถึงดิคุณ Je comprends pas, oui. ทีเดียวจะคิดถึงแล้ว เฮ้ยคู่นี้เขาบอกคิดถึงกันด้วยนะแล้วมึงอะคิดถึงกูปะ Oh, si. กูไม่บอกหรอก Il te le montre. โอ้โอ้เดี๋ยว เบาเพื่อน เด็กแสดงออกเนี่ย Tes mains. แล้วคุณจะเอาไงต่ออ่ะ จะกลับบ้านเลยปะหรือว่าอยากไปไหนก่อน Un bon repas et à la maison. Oh! Comment, c'est pas vrai. ไปก่อนก็ได้คุณ ผมอยากเที่ยวเล่นก่อนอ่ะ อยากสัมผัสชีวิตอิสระ Yeah. เฮ้ยแต่ไปส่ง Il a toujours ses mains au cul. lui. ได้ดิมึง ร้านอะไรของมึงวะอู๋เหรอ เดี๋ยวมึงก็รู้ Surprise! ก่อน เชิญครับ C'est une 3 portes. Ah, sympa les 3 portes. J'ai peur des 3 portes. โอ้โหขากู อะไรปะเนี่ย โอ้เร็วได้แค่นี้เหรอ โอ้อะไรวะ นี่ On approche de la fin! Alors, le début c'était la prison et la fin c'était la liberté. La plage? ถึงละพร้อมไหม Son ancien resto? 3, 2, 1 Je savais que c'était lui qui l'avait acheté. Tu l'as tenu pendant 5 ans, le bordel? Vele, vele. มึงบอกว่าร้านถูกขายแล้วไง À lui? แต่กูซื้อกลับมาให้มึงไง Tu le savais. มึงไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ Juste merci. กูตั้งใจทำงานหาเงินอะซื้อร้านนี้กลับมาให้มึงเลยนะเว้ย แต่ว่าช่วงที่มึงไม่ได้มาเยี่ยมกูอะ Mhm. ก็ กูไม่แน่ใจว่ากูจะทำได้หรือเปล่าอ่ะ กูเลยไม่ได้บอกมึง แต่พอภาพมึงได้ทำร้านอีกรอบกลับเข้ามาในหัวกูอ่ะ อยู่ๆกูมีแรงฮึด ซ่อมรถได้เป็นอีก100 คันเลยมึง Épouse-moi. ขอบคุณที่ทำเพื่อกูแล้วรอกูได้นานขนาดนี้นะ ก็คนมันรักอ่ะ ก็ต้องรอได้ดิ Hmm. จะ 5 ปี 10 ปี 20 ปี Infinité. รอมึงได้เสมอแหละ จะทุ่มให้เธอหมดใจฉัน เอารักที่มีเป็นเดิมพัน จะมอบให้เธอหมดเลยที่ฉันมีให้ทุกอย่าง งั้นเดี๋ยวกูทำงานแล้วเอาเงินมาคืนมึงแล้วกันนะ Il a pas fait pour ça. นี่ไม่ใช่ร้านของกูนะ แต่เป็นร้านของเรา ความฝันมึงอะ
กูพร้อมซัพพอร์ตอยู่แล้ว บางครั้งกูรู้สึกว่ากูโชคดีนะ Mais lui aussi. ทำเลวมาทั้งชีวิตกูเสือกได้แฟนดี Enfin, pour moi, c'est pas un mauvais garçon. ขอบคุณให้การมันอะที่จ้างกูมาจีบมึง Je te jure. Je croyais qu'il allait sortir une bague. Ça va trouver la chemise, hein. แล้วหลังจากเนี้ยทุกอย่างกลับมาเป็นของมึงแล้วนะ À vous deux, non?อากาศอิสระมันสดชื่นแบบนี้นี่เองคุณ สดชื่นตรงไหนคุณ ผมเช็คค่าฝุ่นมา Ça doit pas vraiment sentir très bon. Ouais, voilà. อย่าขาดผมนี่ผมอยู่ในคุกมาตั้งนานน่ะสูดเอาความหดหู่ Et ils mangent jamais vos poissons. แล้วนี่คุณจะเอาไงต่ออะบ้านเก่าที่คุณอยู่กับฟาเดลก็โดนยึดไปแล้วนี่ Ils peuvent pas la récupérer? แต่ก็คงต้องเริ่มใหม่จากศูนย์ทุกอย่าง Mais ils peuvent pas récupérer la maison? ศูนย์อะไรล่ะคุณ คุณยังมีผมอยู่นะ แค่คุณมีผมเนี่ยก็เหมือนเริ่มต้นจาก5แล้ว ที่เหลือเราค่อยๆสร้างไปด้วยกันจนถึง10ดีไหม Hmm. ไปอยู่กับผมนะคุณ บ้าคุณไม่เอาอ่ะเกรงใจเบฟ เกรงใจมันทำไมล่ะคุณ ไอ้เบสมาสอบได้ทุนไปเรียนเมืองนอกอะ Oh. อีกเดี๋ยวพอมันไปผมก็ต้องอยู่คนเดียวแล้ว เหงาแย่เลยอะ โอ้โห Pauvre แต่คุณต้อง chou. คิดค่าเช่าผมนะ คุณจะคิดเท่าไหร่อ่ะ ไม่แพงมากหรอกคุณ เอาเป็น Une nuit. Non. ก่อนแล้วก็หอมเขาทุกวันแล้วกัน Yeah. ได้ดิคุณ มาอยู่กับผมนะ ได้ แต่จนกว่าผมจะตั้งตัวได้นะ ผมไม่อยากรบกวนคุณเยอะ ไม่อยากกวนฟาเดลมันด้วย ปล่อยให้มันเปิดร้านของมันไปก่อน ส่วนคนที่ยังไม่รู้จะทำอะไรแบบผมเนี่ย ขอหาตัวเองไปก่อนแล้วกันนะ Ok. โอเคคุณ Mais bon, après, vous allez emménager ensemble, donc tu peux rester en vrai. บอกกับเธอไว้ว่าคนคนนี้พร้อมไปกับเธอในทุกทางไม่ว่าที่ใดต่อให้ไกลหรือไกลก็พร้อมจะไปอยู่ที่ไหนก็ยังมีเราโอ้ฉันพร้อมจะไปไปที่ไหนก็มีแค่เรา T'es sûr de pouvoir passer la porte? ทำไมเบสไม่ล็อกประตูอะไอ้เบสไม่ล็อกประตูอะ Oh oh. Qu'est-ce qui se passe? เกิดอะไรขึ้นกับคุณ Pourquoi tu me poses la question? Je te la pose à toi. Il avait l'air pas bien déjà ton frère tout à l'heure, donc bon. Ah. Allez. Vous êtes sérieux? Vous nous faites un truc comme ça à la fin? Appelle-le, non? Appelle-le. Mais c'est la façon qu'il a sorti le téléphone. Appelle ton frère directement, pourquoi t'appelles son copain? Appelle... แบบนี้แม่งไม่ดีแล้วอะคุณ Ya, appelle ton frangin directement.
Les fêtes pas repartir dans... Vous avez un problème, vous aussi? เอ้าพ่อผมไม่เห็นเลยเฮียแต่ว่ามี Oh, pétard. C'est monsieur Abdo de la dernière fois? อืมผู้หญิงผมยาวเฮีย Ouah. หน้าตาดูมั่นๆหน่อย Oh, pétard, elle a pris ton père et son frère. ผมว่าเป็นคนใหญ่คนโตเฮีย Qu'est-ce qu'elle fout dehors? Elle était pas en prison? Dépêche-toi d'ouvrir. Cherche un indice, j'en sais rien, moi, mais il y a le mot là. Mais voilà, hein, on a laissé la vie et le capitaine, qu'est-ce qu'il a foutu? Elle est dehors. Et il va comprendre, lui. Ouais, quand... Et ça fait même pas un jour qu'ils sont dehors, là. Donne-moi un, moi je la descends, si vous voulez. ผมว่าผมรู้ Yeah. Elle a pas intérêt de les avoir touchés, je te le dis, moi. Oh, hello les vêtements. Vous en avez? Vous les avez pris où? J'espère pas les habitudes. C'est moi que t'as appelé le capitaine? Vas-y, souris pas, souris pas. ช่วยผมด้วย พ่อ ไอ้ตาย มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันวะ Yeah. Il se passe qu'elle a pas de vie. Alors, elle veut briser la vie des gens. เล่าให้ฟังค่ะ ทุกคนเชิญนั่งสิจ๊ะ Sinon, qu'est-ce qu'elle fout là? Il est très bien habillé, คุณ babe. พ่อคงยังไม่รู้ ว่าลูกชายคุณพ่อเนี่ย กับพี่ชายของเธออะร่วมมือกับลูกๆดิฉัน จับดิฉันเข้าคุกกล่าวว่าจะให้อยู่ในนั้นตลอดชีวิตน่ะ Yeah, ou peine de mort, ลื connasse. มไปนะคะว่า Tu me fais mal parler. เงินเนี่ยมันซื้ออิสระได้ Regarde, tu sais qu'ils peuvent te descendre. พูดกับแม่ไม่เพราะเลยนะฟาเดล T'es pas sa mère. T'es la meurtrière ก็เพราะพวก des parents. นี่แหละทำให้ฉันเสียทุกอย่าง Hmm. ชื่อเสียง เครดิต คอนเนคชั่น ลูกน้อง Bouhou! Et ils ont rien perdu? พวกแกนั่นแหละ Ils se pêchent. ที่คนอย่างมึงจะไม่มีใคร Hmm. Ils t'ont laissé la vie, connasse. ปล่อยพวกเขาไปแล้วเข้ามากูนี่ Respire. Elle veut voir souffrir. Jette-toi sur elle! Faut arrêter les flingues derrière d'abord. ผมวางแผนทุกอย่าง ถ้าคุณจะฆ่า มาฆ่าผมนี่ Dis pas ça et elle va le faire, hein? แล้วปล่อยน้องชายผมไป ไอการพูดถูก ปล่อยพ่อผมเถอะ พ่อผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะ จะทำอะไรกับผมก็ได้อะ เป็นฮีโร่กันอย่างนี้นี่เองอะ Hmm. ฟาเดลกับไบซันถึงได้ทั้งรักทั้งหลงขนาดนี้ Yeah, est-ce que t'as pas aimé? Hmm? แต่ไม่ต้องห่วงนะ วันนี้เนี่ย แม่เตรียมเครื่องดื่มสำหรับทุกคนละ Mais non, mais ça se voit que c'était... ทุก C'est... คนจะได้ตายพร้อมกันอยู่แล้วนี่ Et ils ont pas subi 5 ans en prison pour mourir de tes mains dans une boisson. Non mais allô? ฉันขอโทษนะ
Et jette-vous en arrière. แม่ไม่รับประกันความปลอดภัยของสองคนนี้นะ ผมขอร้องครับ ให้โอกาสพวกผม Non. สร้างทุกอย่างกลับคืนมาให้คุณแม่เถอะครับ Non. Elle a plus confiance. Donc non. ปล่อยพวกเขาไปเถอะนะ ผมจะยอมกลับไปเป็นนักฆ่าให้คุณแม่ No. No, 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 no. เป็นเด็กดีเชื่อฟังทุกอย่าง แต่ปล่อยเขาไปเถอะนะครับคุณแม่ ได้สิ แค่ลูกสองคนเนี่ย ต้องป้อนน้ำให้กับสองคนนี้ก่อน แล้วแม่จะปล่อยลูก แล้วก็แฟนของลูกไปด้วย Comment vous avez un plan avant de venir ici? ทำได้ไหม ได้ครับ มึง เบซอน เลือกเอา จะกิน Fous-lui dans la bouche. หัวระเบิด Une balle. Fous-lui dans la bouche à elle. En plus, elle aura foutu un hamburger dans l'assiette. J'hallucine. Allez. Lève-toi, voilà. Et vous vous retournez sur ce derrière. Dans la figure. Fou. Ils vont pas les tuer. Ils vont pas les tuer. C'est pas possible, ça marche pas comme ça. Voilà. Hop là. Je l'ai dit. Voilà. Finissez-les. Bon, vos bagarres sont ridicules, mais... Vas-y. Voilà. Prends les armes. Ah! Je vous ai pas dit de les tuer? Par contre, là... ฆ่ากูเลยสิ จะได้จบ กูฆ่ามึงแน่ ไม่ต้องถาม อย่าแล้วเบซอน Jamais 203. Hein. ในคุกไปหมดแล้วอ่ะ Ouais, bon, Fadel, il vient de tuer l'autre, par contre. Ou la balle, elle est partie ailleurs. ตำรวจเดี๋ยวนี้เลย คราวนี้มันไม่รอดแน่ สไตล์ไม่ต้อง กูจะฆ่ามันให้จบวันนี้น่ะ ถ้าไม่จบวันเนี้ย Ça finira jamais. กูหาวิธีกลับมาล้างแค้นพวกเรา C'est ça. มึงไม่ต้องห่วงนะ On va faire tout disparaître. คนอย่างมึงต้องตายช้าๆ ทรมาน แล้วก็อยู่คนเดียว Good. Brise-la. Oh, yeah. Drink. Bois. Allez. แดกเข้าไป แดกเข้าไป Elle ferme la bouche, hein. Et attrape-la comme ça, là, et tu lui verses tout à l'intérieur. Hein. Je le fais pour vous, moi, si vous voulez. Hein. Rien à cirer. Hein. C'est le karma. Le karma. C'est bon, ça arrive ou pas, là? Mais bon, j'aurais été plus intelligente qu'elle, j'aurais pris un antidote avant.
C'est bon? คุณรู้ป่ะตั้งแต่อยู่ในคุกอะ Non, mais ผมฝันว่าอยากเห็นเลยนะ ข้าวอะไรอะคุณ ก็การที่ได้กอดคุณแบบนี้ไง c'est bon, ça va mieux du coup depuis que tu sais que. ไม่ต้องกลัวแล้วคุณ ขนาดคุณอยู่ในคุกนะ ผมยังหาวิธีเข้าไปหาคุณได้เลย ผมรู้ว่าคุณเก่ง แต่ไม่เอาแล้วได้ไหมอะผมไม่อยากห่างคุณแล้วอะ ก็ไม่ต้องห่างดิ ต่อไปนี้นะ ใครมาทำอะไรคุณนะ ผมจะยิงแม่งในยังตัวเลยพี่แพ็คโท Bang, bang, bang. Ok. คุณ J'adore son. Ah, c'est pour aller voir les arbres. Ouais. Zéro, ouais. ตัวแพ้อะไรนะคุณถามจริง จริงดิคุณ เฮ้ยคุณซื้อตอนไหนอ่ะ ผมแอบซื้อตอนก่อนคุณออกมา Bien. ไปด้วยกันสักทีนะคุณ Heureusement, vous n'êtes pas mort, vous serez pas allés sinon. Non, c'est mignon. C'est un très beau cadeau. คุณจะตามใจผมเกินไปแล้วนะ สปอยแบบเนี้ยไปไหนไม่ได้แล้วนะ Jungle Juice, ça me fait penser. ตรงนี้แหละ Son tatou. ผมจะทำให้ความฝันของคุณทุกอย่างเป็นจริง J'adore. ไม่ใช่ดิ Il est tien? ความฝันของเราต่างหาก Sinon, avec ton frère, ça s'est passé comment après? Et l'autre avec son père, là? Allez, allez. Je veux savoir, en vrai. Il reste pas longtemps, c'est fini. Et je veux pas que c'est fini. Voilà, mangez-vous. Oh, j'adore ses mains. Il a des jolies mains. ขอบคุณนะการ Mm. จะได้ไปไอซ์แลนด์แล้วไอซ์แลนด์ Hey. ผมว่า Ils sont. เวลาเดียวไหมเปลี่ยนไหมอะ C'est dans la. อยู่แล้วนี่ Dans l'autre version, il y a eu quelque chose, hein? ตอนนี้ร้านเป็นของเราสองคนแล้วอะกูอยากให้มึงมีส่วนร่วมด้วยพวกมึงไม่ต้องเปลี่ยนเยอะเว้ยแค่เติม S เข้าไป หัวใจเพิ่มไปอีกดวงหนึ่งแค่เนี้ยก็เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าของมึงแล้ว มีหัวใจอีกดวงเพิ่มขึ้นมาอยู่ตรงนี้ไงหึก็ดีนะ Yeah, hein, c'est un custom, hein? ที่ดีดิกุญแจอะไร Hmm. กุญแจรถไอ้การอะตอนนี้เป็นของกูแล้วนะเพราะมึงจีบกูได้แล้วนะ Il lui a vraiment pris sa voiture? กูอะดีลกับไอ้การ ถ้ากูสามารถทำให้มึงรักกูหัวปักหัวปั๊มได้อะกูได้รถมันมา Non, mais c'est le truc de sang. Bon, moi, ça, je suis pas contente par contre. เพราะกูไม่ได้รักมึงขนาดนั้น Arrête de mentir. Dès la première seconde que tu l'as vu déjà. Donc arrête de mentir. Yeah, tu l'as challengé là. มึงแน่ใจอะไม่หลงรักกูหัวปักหัวปั๊ม Hmm. รักแค่ไหน ก็แค่ 30% Oh le menteur. Oh le menteur. Ah non, les bisous dans le cou. S'il vous plaît. รักแค่ไหน 40. 10% แล้ว Oh, un bisou. Pouh. Fais gaffe son nez de pas le manger avec. C'est quoi? Fais gaffe, la jambe elle est dangereusement posée entre les jambes là.
Et maintenant? รักแค่ไหน Pas encore. 70, 80? 90? Vas-y! 100%ละ Oh, c'était facile. มึงรู้อะไรปะ Non? มึงมาคุ้มก็ได้รถดีกว่า Il va pas disparaître. Hein. Ok. Ah, c'est une pub. ทั้งง่วงหรือว่าเหนื่อยอะบอกผมนะ เดี๋ยวเปลี่ยนกันครับ Hmm. ไม่เป็นไรคุณ ผมชอบขับรถอะ Mais il faut faire des pauses quand même. คุณนอนก่อนได้นะ ไม่เอาอ่ะ อยู่คุยเป็นเพื่อนคุณดีกว่า Mais c'est joli dehors. Qu'est-ce que tu veux dormir? ผมไม่ง่วงหรอกคุณ นั่งฟังเพลย์ลิสต์ที่คุณทำเนี่ยเพลินดิ Bah, si c'est la musique de la playlist, je dors moi. มีทั้งเพลย์ลิสต์เอาไว้ตอนชิลหรือแบบตอนง่วง Une pour. ทะเลาะกันก็มีนะคุณ Ok. เราจะทะเลาะอะไรกันนะคุณ ใครจะไปรู้อะคุณ ผมอาจจะโมโหหิวก็ได้ หรือไม่ก็ผมบอกทางคุณผิดอะไรเงี้ย Hmm. เขาบอกว่าคู่รักอะจะไปกันรอดหรือไม่รอดให้ดูกันตอนออกทริปนี่แหละ ว่าจะทนกันได้แค่ไหน แต่เราผ่านจุดที่เคยจะฆ่ากันตายมาแล้วนะคุณ คุณว่าเราจะไปกันไม่รอดเหรอ Ça veut rien dire. Hein. คุณเราก็ขับมาไกลแล้วนะ ยังไม่เจอแสงเหนือเลยอะ C'est le soir, non, que tu les vois? มั้งคุณแบบนอกเมืองอะที่มันไม่มีแสงรบกวน ตรงที่เราตั้งแคมป์น่าจะเห็นชัดกว่านี้นะ Vous êtes dans les montagnes. ขอให้ได้เจอนะ C'est joli, hein. Oh! Je crois qu'elles sont là. โอ้คุณ ดูดิ อากาศข้างนอกติดลบเลยอะถ้าเราออก Vous avez rien pris pour vous réchauffer? เราก็กอดกันดิคุณจะได้หายหนาว Bon, bah t'as besoin de rien. Sinon, on fait un feu, non? คุณจะเสียใจไหมอะถ้าเราไม่เจอแสง Mais ça a l'air d'être vert dehors, donc regarde par la fenêtre là. Enfin, แต่ถ้าไม่เจอที่เนี่ย mets la tête dehors, tu regardes. ไม่เจอที่ไอซ์แลนด์ผมก็จะไปสวีเดนไปกรีนแลนด์ไปอลาสก้าผมจะไปทั่ว Ouais, c'est pas là-bas? งั้น Je sais plus où c'est quand elles sont. ที่ไหนแล้วกัน Hop, elles sont là. Ah, mais c'est bon, ils étaient. La porte ouverte. Eh oui, je te dis, c'était vert. C'est Islande ou Alaska? Wow. Ça a pas l'air vrai, mais c'est joli. โคตรคุ้มเลยนะคุณ ที่เดินทางมาตั้งไกลอะ Moi aussi, si un jour je peux, j'irai les voir. Ça a l'air magnifique. Oh. คุณรู้ปะแต่ละประเทศ Mais ça a l'air fou. ไม่เหมือนกัน ยังไงอะคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยดิ Moi, j'ai aurore... les aurores boréales, alors que c'est même pas comme ça que ça se prononce. ทางที่ทำให้เขาได้ติดต่อ Aurore boréale. Écoute. ฟินแลนด์อะนะเขาเชื่อว่าแสงเหนือเนี่ยคือการที่สุนัขจิ้งจอกวิ่งผ่านบนท้องฟ้าแล้วหางเขา Lui, c'est légende. สะกิดกับภูเขาทำให้เกิดเป็นประกายแล้วก็กลายเป็นแสงเหนือคุณรู้ปะ Ces films est trop chelou. ผมคิดไว้เลย ถ่ายยังไงอะคุณ C'est encore plus ก็ joli. ภาพในหัวของผมตอนแรกอะ Oui. คือผมยืนอยู่ตรงนี้ดูแสงเหนือเพียงคนเดียว Oh. Même pas avec มีคนมาอยู่ด้วย Fadel? เวลาที่เราได้แชร์ความฝันกับคนที่เรารักอะ
โคตร Hmm. ดีกว่าที่คิดไว้อีกอะ Ouais, moi aussi, j'imagine faire plein de trucs tout seul. Les jours où je le ferai, je sais pas. ผมทำให้ฝันของคุณเป็นจริง แต่คุณรู้ไหม คุณก็ทำให้ความหมายของชีวิตผมเป็นจริงนะ ยังไงอ่ะ ก็การแปลว่าผู้เป็นที่รักไง แล้วตอนนี้เนี่ย ผมก็มีคนที่รักผมแล้ว และผมก็โคตรจะรักเขาด้วย Cute. Jusqu'ici. Voilà. Vous prenez du temps, on arrive à la fin. Allez. Non. J'ai froid pour vous. Ouh. Vous captez bien? C'est une blague. สตาร์โทรมาคุณ Il répond. En visio? ฮัลโหลมึง ว่าไงเอ้ยมึง ได้เห็นแสงเหนือเองเนี่ย เห็นแล้วมึงดูดิ Ils sont devant. โคตรสวยเลยอ่ะ อยากให้มึง Tourne parce qu'on voit pas là. ทำอะไรอยู่เนี่ย Il roule ta voiture. ย้อเย้ยกว่าไอ้สัตว์ฮะ เฮ้ยสไตล์ไงพาเดลอ่ะ มึงมาทักน้องมึงหน่อยดิ เชียวดีๆระวังตัวด้วย ไม่ต้องห่วงกูหรอก แฟนกูดูแลกูดีอยู่แล้ว Hmm. มึง งั้นแค่นี้นะ เดี๋ยวไปคุยกัน On regarde la route. บอกด้วยล่ะ ได้มึง เจอกัน บาย Ouais. Bon, j'aime pas l'histoire de la voiture quand même. อยากมีทริปเที่ยวไกลแบบพวกมันบ้างปะ อยากดิวะ À la plage. ปกติกูอะเที่ยวแค่กับพ่อ แต่ยังไม่เคยเที่ยวกับแฟนนะ Et prochain en famille. เดี๋ยวไว้แพลนกันแล้วกันนะใช่ปะแล้วพ่อมึงรู้ความจริงที่กูเคยเป็นนักฆ่าและเคยเข้าคุกมาก่อนเขาโอเคเหรอ C'est ton passé, écoute. ก็ Hein. โอเคดิ พ่อกูอะบอกว่าคนอย่างกูต้องเจอคนมีประวัติแบบมึง Oh. J'adore son père. มึงรู้ปะ Mhm. มึงจำสัญญาที่กูให้กับพ่อมึงไว้ก่อนเข้าคุกได้ไหม สัญญาอะไรวะ ที่กูบอกว่ากูจะคุยกับเขาไงหลังจาก5 ปีอะ มึงจริงจังเหรอ กูจริงจังดิ La caméra, elle fait que bouger. Mes yeux font... tout, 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 tout. เราให้ร้านเข้าที่ก่อนแล้วกัน ไม่ต้องรีบเลยมึง Bon, on dépasse pas la 6e année alors, hein. ไปแบบเนี้ยก็ชิลดีออกไม่ต้องกดดันตัวเองเลย Hmm. หลังจากเราผ่านเรื่องราวมาขนาดนั้นน่ะแค่เรา Prends le temps pour vous. ก็เกินคาดแล้วปะ ก็จริงของมึงเนี่ย ตอนแรกกูคิดว่ากูจะ Pas de corps, pas de mort, hein. J'espère qu'elle est bien morte là-bas. ยังไงเราก็ตายมึง C'est ça. แต่เราจะแก่ตายไปด้วยกันนะ Ça, je peux pas te le garantir. พูดไหลเรียนอยู่มาเลย La vue, ne cache pas les yeux. C'est dangereux. C'est mignon, mais c'est dangereux. Vous auriez dû prendre des trucs pour vous couvrir, vous. Ça va, il a les yeux sur la route. Vous êtes fous. Et vous allez où? Comment ça, tu finis comme ça? Tu me mens.
Ah, c'est fini comme ça. Je m'attendais à je sais pas. Je pense pas que ça s'est bien enregistré, que ça soit fini. Donc, dans tous les cas, très bien joué. Très belle performance. C'est fini, quoi. Ils vont me manquer. Mais je sais pas, on dirait il manque un truc à la fin, je sais pas. Peut-être parce que je voulais pas que ça se finisse. Je sais pas, on dirait il manque un petit truc. Bon, déjà, ils sont ensemble. Ils ont fini la prison. Bon, dernier petit meurtre, on n'a rien de plus. Et puis voilà. Plus rien de plus. Juste que c'était très bien joué. Les expressions. Et certains passages de dialogue. Il y a. Ça aura fait. On passe par tous les sentiments. Ça. Bien. On a fait. On a fait les montagnes avec eux. C'est. Bah, on les verra dans d'autres projets. Voilà. Voilà. Fin de série de Killer. On aura bien rigolé, bien pleuré, bien regardé. Bien apprécié la série. Bon, j'aime bien le couple Khan et Bison. Bison. Ou Bison Khan, je sais pas. Non, je crois que c'est Khan Bison. First Cow. Voilà, ce sera plus simple. J'aime bien leur couple, mais j'ai un penchant plus pour celui-là de Fadel Styles. Chungdunk. Yeah. Je suis plus dans le style de ces deux-là que dans les deux premiers. Même s'il y a des petits trucs que j'aime bien chez eux. Le deuxième couple est plus à mon goût, si on peut dire. Yeah. Je suis pas encore remise que ça soit fini, donc je blablate. Et puis je sais pas. Ouais. Bon, dans tous les cas, bravo. C'était une très bonne série. Et puis, on se retrouvera dans une prochaine. Et puis avec ces acteurs dans leur prochaine série. Yeah. Bye.